ลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสลามจ้าดานนี่ค่ะก็อยู่ในกล่องคองเกตนะคะเมื่อวานไปบิ๊กซีมาแล้วเขาแถมให้นะช่างมันโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะไปบิ๊กซีมาเมื่อวานนะคะไปซื้อสีกลิ่นนะคะมาทำขนมเนาะทีนี้ก็เป็นสูตรหมักฝรั่งนะคะก็ได้ไปซื้อเกามาด้วยแหละน้ำยาสลามเราก็มีนะคะแต่ตอนนี้ทำในเมื่อวานนะสูตรค่อนข้างเนื้อแน่นนะคะเนื้อแน่นแล้วก็ติดมือด้วยนะคือบางครั้งเราอาจจะทำสลามที่ไม่ติดมือก็ได้มั้งแต่ว่าเป็นบางครั้งที่เราทำสลามติดมือนะคะแต่คือสูตรนี้เมื่อวานมันไม่ติดนะก็ไม่ได้ใช้ออยล์ด้วยเดี๋ยวจะมาสอนทำอยู่นะคะเวลาว่างๆนะตอนนี้คือตอนนี้ก็คือต้องไปเที่ยวเนาะก็ต้องอยู่บ้านก่อนนะคะแล้วก็ไปเที่ยวเนาะโอเคไปบิ๊กซีมาสนุกมากๆนะคะก็ไม่ได้ถ่ายนะเพราะมันเต็มนะคะคือว่าจะถ่ายลงอยู่แต่มันคือลงไม่ได้แล้วก็ได้ไปลองสีพาลิโดนี่ค่ะเดี๋ยวมาดูความยืดกันเลยเดี๋ยวแป๊บนึงยืดมากๆเลยนะคะก็เราไปซื้อสีส้มกลิ่นส้มนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแจกสลามเนี่ยนะมาครบ100 Subscribe แจกเฉพาะโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษนะคะโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราเยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะบ๊ายบาย